ห้งพริกสดแล้วก็ต้องใส่ได้ตะไคร้กับใบกูด
เอาลูกนี้สั่งต่อเส้นเลยวันนี้เว้ยหกเก้ากันเลยเก้าลูกนะtiền này nó ngoài này nữa đấy đâu liệu tiền này bớt ở tăng lại nàyนี่เกออกได้ข้างในมันเป็นแป๊กเปียขันในมือต้องหนูอ่ะถ้าแกขันดำมันออกได้มันเป็นแป๊กเปียต่างวันเนี่ยแกได้ต่างวันแกแต่ว่าถ้าเรานอนมันรู้ดีว่า
เนี่ยโดนมีเลยนะเพื่อนสองครั้ง ลุยเลย นี่คือโกงเซน ก็ได้ลูกเมียงเนาะ เป็นยังต่อ มันต้องเก็บไปเอาที่เพื่อนนะอ่านเลย ข้าวช่วยดิบนะ พอดีเลยวะเอานี่หมิ่นกัน มันต่อเองเลยอ่ะที่เลยที่ดิบนะที่เลยที่ มาดีเลยห้องตรงไหนนะ เอาจมมอง เฮ้ยอะไร ไปเล่นอ่ะ เดี๋ยวอะไรมา ติดแห้งติดสดแล้วก็ต้องใส่ได้ตะไคร้กับใบกูด เอาไปดิ สาวคานกับชอบ โอ้ดิกูลุยไม่กล้า ไม่มีไม่มีล้ำมันไม่ยุ่ง นางให้เป็นระเบียบก่อนเอาโอเคกินเอาเลย มีตรงแขวนตามต้นไม้อะมาขึ้นด้วย เอาเลยกินเลย แป้งกันนี่ ไปได้เลย นี่คือเป็นยัง เนี่ยอันนี้กันเดี๋ยวมาขึ้น ไม่มีเหรอบรรยากาศเลย คนทวงนี่มันเดือดมากจริง สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยตอนนี้เราอยู่ข้างขุมเหมืองร้างนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นสวนแล้วก็ร้างผมกับแอนจะนอนที่นี่คืนนี้ตรงนี้นะครับแอนเข้าไปนอนแล้วนะครับผมส่วนเพื่อนของผมเขาเข้ามาเที่ยวมานั่งกินข้าวแล้วก็กลับไปแล้วนะครับก็มีเจ้าดุกดัก1 ตัวนะครับผมมานอนเป็นเพื่อนนี่แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับหลายวันมากเลยผมไม่ได้ลงคลิปคือมีเหตุจำเป็นนะครับผมเพราะแอนใกล้จะคลอดแล้วผมจำเป็นต้องรอดูแอนนะครับผมไม่สามารถไปไหนไกลได้และคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถพาแอนมาได้เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่นะครับผม
ห่างจากถนนลูกรังประมาณ29เดินได้นะครับก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ FC กดไลค์กดแชร์ให้เด็กในหมงด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเต็นท์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้เปียกแล้วก็อับมากนะครับผมตอนนี้นะครับเพื่อนๆ4ฝนหนักเลยนะครับผมลืมปิดหน้าต่างนี่บ้านนี้เปียกหมดเลยนะครับฝนสาดทั้งลมทั้งฝนนะครับเมื่อกี้แล้วก็ประตูด้วยนะครับผมนี่ดูสาดแมลงเม่าเข้ามาแล้ว
ฝนสาดหนักเลยเราต้องคอยกระทุ้งหลังคานะครับอย่าให้มันตกท้องช้างน้ำมันจะขังข้างบนนะครับผมก็เรื่องฝนนะครับข้างๆนี้ไม่เปียกเลยนะครับผมใช้ได้พูดถึงข้างๆเอาอยู่นะครับผมข้างบนก็ต้องคอยกระทุ้งอย่าให้มันตกท้องช้างนะครับในตรงเนี้ยถ้ามันไม่ตกท้องช้างนะครับคือเอาอยู่เลยนะครับผมฝนหนักก็เอาอยู่ใช้ได้นะครับผมเต็นท์โอ้ลมแรงตอนนี้นะครับฝนเริ่มซาแล้วนะครับผมเมื่อตะกี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับโหเต็นท์นี่คือโหเลยเต็นท์เกือบจะพังโอเคเดี๋ยวเรานอนกันต่อนะครับแสบตามากสวัสดีตอนเช้านะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับทั้งคืนแล้วก็มีลมฝนโหเพื่อนๆ FC เหลือเชื่อเต็นท์นะครับผมไม่มีน้ำรั่วเลยดูครับนี่มีละอองน้ำมีแบบไม่เปียกนะครับข้างในไม่นี่มีน้ำอยู่เห็นยังน้ำขังข้างล่างนะครับผมตั้งใจนะครับปูพื้นเพื่อที่จะให้น้ำขังดูว่ามันจะรั่วหรือเปล่าแต่ไม่รั่วนะครับผมข้างในเคลือบดำผมไม่ได้ค่ารีวิวนะครับแต่คืออยากให้เพื่อนๆ FC คนที่งบน้อยๆก็กันได้นะครับผมมาตำหนิอยู่อย่างหนึ่งนะครับตินตรงไหนเพื่อนๆ FC ว่าตรงนี้นะครับผมนี่บนหลังคาเลยหลังคามันเกือบจะเสมอนะครับผมแล้วเวลาฝนตกหนักน้ำมันจะขังนี่มีน้ำอยู่นะครับน้ำมันจะขังทั้งสองฝ่ายเลยนะครับมันจะมีน้ำขังแล้วก็ผมได้ใช้ถุงขาวๆนะครับผมปิดด้านบนเพราะว่าถ้าขังเป็นระยะเวลานานอ่ะมันจะมีน้ำเป็นละอองหยดลงมานิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะเพราะผมลองเมื่อวานตอนเย็นจะมีน้ำหยดลงมาแต่ต้องหนักมากนะครับผมคิดว่าเขาออกแบบผิดนะครับผมโครงหลังคาตรงเนี้ยถ้าทำเป็นจอมแหลมขึ้นไปอาจจะกันฝนคือ
100%เลยเพราะว่าข้างๆเนี่ยถูกฝนหนักทั้งลมทั้งฝนนะครับไม่มีรั่วพื้นดูครับเพื่อนๆสีไม่มีรั่วนะครับผมตอนแรกตกใจเลยนะครับไปดูรีวิวในที่เขาลงไว้นะครับผมในช่องทางแอปทางหนึ่งนะครับเขารีวิวไว้ว่าโอ้กันฝนไม่ได้แต่ในข้างกล่องเขาระบุไว้ว่ากันฝนหนักได้ผมมาตำหนิอย่างนึงเนี่ยคือข้างบนนี้เลยนะครับถามว่ากันได้ไหมกันได้นะครับผมแต่พอมันตกน้ำขังเยอะๆมันจะตกลงมานะครับผมเป็นกระทะเอ่งกระทะเลยแล้วมีน้ำขังแล้วน้ำจะซึมลงมานานๆนะครับนานๆครั้งถามว่านอนได้ไหมนอนได้นะครับผมก็เลยเอนมาด้วยผมก็เลยเอาผ้าใบสีขาวนะครับปิดด้านบนดูครับแบบนี้แต่กันได้จริงๆเลยนะครับผม100%เรื่องกันนะครับนี่เอาผ้าใบเนี้ยคลุมข้างบนไว้เนี่ยตรงเนี้ยมันออกแบบผิดนะครับถ้าออกแบบให้แหลมขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วพาดคานแบบนี้นะครับผมมันจะกันฝนได้100%เลยนะครับเพราะว่าผ้าก็กันฝนเคลือบกันน้ำอย่างดีนะครับกันหมดเลยนะครับนี่ดูครับไม่เปียกนะด้านในไม่เปียกผมก็ทีแรกก็ไปดูรีวิวมายังตกใจบางคนรีวิวไว้ว่ากันฝนไม่ได้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแหวกแนวเพราะว่าเต็นท์เนี่ยที่ผมซื้อมาคือเต็นท์ตามห้างนะครับแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะครับเป็นเต็นท์ที่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับราคาจริงมันก็สองนิดนะครับผมแต่ช่วงโปรก็เหลือพันกว่ากันได้นะครับเพื่อนๆซีจริงๆเลยนะครับนี่ดูด้านหน้าเนี่ยไม่มีเปียกแต่ด้านบนมีน้ำนะครับผมนี่มีน้ำพอเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าแดดเริ่มออกประมาณชั่วโมงกว่าเมื่อตะกี้ก็ผมคิดว่าก็สำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็ซื้อมาใช้ได้เพราะว่ามันกันได้จริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นแล้วก็ไม่ได้ค่ารีวิวด้วยแต่มาตำหนิเรื่องหลังคามันจะเบนพอทีหลังมันจะเป็นเอ็นตกท้องช้างแล้วก็น้ำมันจะไปขังนะครับเพื่อนๆซีพอขังปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแบบขังระยะเวลานานเนี่ยมันจะเกิดเป็นละอองแล้วก็หยดลงมานะครับผมก็เลยเอาผ้าคลุมไว้คลุมด้านบนไว้นะครับผมเพราะว่าฝนหนักจริงๆนะครับจังหวัดระนองนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เลยพาแอนมาด้วยคือเพื่อนๆ FC คนที่ยังไม่รู้แล้วก็คนที่รู้แล้วบางคนก็คิดถึงแอนก็เลยพาแอนมานอนถ่ายบรรยากาศรอบๆตรงนี้เป็นเมืองล้างนะครับเป็นน้ำตรงกลางนู้นจะเป็นหญ้าแล้วก็เป็นน้ำนะครับดูนี่น้ำจะเริ่มยาวไปตรงกลางอาจจะลึกนะครับผมลึกประมาณสักไร่กว่าๆนะครับไม่ใช่ความกว้างนะครับผมไร่กว่าๆลึกก็ประมาณแล้วแต่พื้นที่นะครับ2 เมตร 3 เมตรเทียมหน้าอกนะครับบรรยากาศก็ดีมากนะครับเพื่อนๆซีนี่ดูครับตรงนู้นจะเป็นสวนแล้วก็มีบ้านพักของคนงานนะครับฝ่ายโน้นตรงนู้นมันจะเป็นถนนนะครับผมแต่ไม่มีคนอยู่นะครับมันจะเป็นถนนแล้วก็ตรงนี้มันจะเจ้าของนะครับผมคือเขาไม่ค่อยมีเวลามาทำเขาก็ทิ้งรกร้างอยู่แบบนี้อยู่หลายปีแล้วนะครับผมเป็นต้นมังเลแล้วก็มีหญ้าขนหนอนดูปาล์มนะครับเป็นพื้นที่เหมืองปาล์มไม่ใหญ่ปาล์มทางแดงเลยนะครับผมไม่มีลูกนะครับปาล์มไม่มีลูกต้นมันจะเรียวนะครับเรียวเล็กนะครับผมลูกไม่มีที่แบบนี้ต้องปลูกเนี่ยกาหยูหรือว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับมาอีกแล้วนะครับฝนตรงโน้นจะเป็นป่าดงดิบนะครับเพื่อนๆสิถัดจากแปลงมีต้นมะพร้าวนะครับเขตแดนนะครับผมแล้วก็ไปอีกนิดนึงแล้วพอขึ้นไปข้างบนเขานั้นมันจะเป็นป่าดงดิบนะครับผมเป็นหลายหมื่นไร่นะครับยาวข้ามสันนี้จนไปถึงไปออกอีกที่นึงนะครับที่นึงก็คืออีกอำเภอหนึ่งนะครับส่วนฝ่ายนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเราขี่ออกไปนะครับ
ข้างนอกอ่ะจะเป็นถนนดำนะครับผมซีกฝ่ายของถนนดำฝ่ายนู้นอ่ะจะเป็นอีกป่าหนึ่งแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นที่อุทยานอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมก็อีกฝ่ายนั้นน่ะจะเป็นป่าใหญ่แล้วก็ป่าดงดิบและสัตว์ป่าเยอะมากนะครับผมส่วนตรงนี้มันก็เป็นป่าใหญ่เหมือนกันแต่คือมันก็เสื่อมถอยไปตามผู้คนที่เขาเข้ามาอยู่นะครับผมมันก็สัตว์ป่าก็ถอยร่นเข้าไปในนะครับที่คนเข้าไม่ถึงนะครับผม